อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆชาว LTL สะพายกล้องท่องลาวหรือว่าลาวอินเดอะเลนส์ทุกๆคนนะครับผมตูนวรัตน์ครับวันนี้ออกแต่เช้าตรู่เลยนะครับเพราะว่าจุดหมายปลายทางของเราที่จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไปถ่ายรูปสวยๆกันวันนี้คือน้ำตกกวางสีนะครับน้ำตกกวางสีเนี่ยเป็นน้ำตกที่ขึ้นชื่อมากของหลวงพระบางในเรื่องความสวยงามเรื่องของน้ำที่ไหลลงมาด้วยความสูงนะฮะแล้วก็ที่นี่เนี่ยจะอยู่ห่างจากตัวเมืองไปประมาณ32 กิโลเมตรครับเราก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ1 ชั่วโมงด้วยกันเพราะนั้นวันนี้ผมเลยพาออกแต่เช้านิดหนึ่งเพราะว่าถ้าเราออกสายเนี่ยสายปุ๊บพระอาทิตย์มาตรงหัวเมื่อไหร่แสงที่ได้เนี่ยแสงมันจะออกมาแข็งนะครับภาพที่ถ่ายออกมาก็จะไม่สวยตามไปด้วยดังนั้นวิธีการหลีกเลี่ยงแสงแข็งก็คือการไม่ถ่ายตอนที่แสงแข็งนั่นเองนะฮะหรือไม่ก็หลบมาถ่ายในอินดอร์ซะให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเอ้านี่พูดจริงนะไม่ได้ล้อเล่นไม่ได้มุกนะฮะเพราะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็ไม่สามารถเอาชนะธรรมชาติได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าฝืนแล้วทำเท่าที่ข้อจำกัดของเราทำได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นถ้าจะให้หลีกเลี่ยงที่ดีที่สุดก็คือถ่ายก่อนที่แสงมันจะแข็งและรีบออกเดินทางตั้งแต่ตอนนี้นี่แหละครับไปกันเลยกวางสีระหว่างทางขึ้นไปยังน้ำตกกวางสีนะครับเห็นวิวสวยเลยแวะถ่ายรูปสักเล็กน้อยนะฮะแม่แดดก็ดีเหลือเกินครับตอนนี้แล้ววันนี้เนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่หลวงพระบางแล้วด้วยนะครับก็เลยขอซึมซับบรรยากาศระหว่างทางก่อนจะไปยังเป้าหมายของเราก็คือน้ำตกกวางสีนะครับกวางสีนี่มีความคล้ายน้ำตกเอราวัณในจังหวัดกาญจนบุรีของประเทศไทยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าของจริงจะมีความคล้ายความเหมือนหรือแตกต่างกันขนาดไหนอีกอึดใจเดียวใกล้จะถึงนะครับเพื่อนๆครับระหว่างที่เรากำลังเดินทางต่ออยู่นี้ผมว่าเราไปเรียนรู้เทคนิคการถ่ายภาพที่น่าสนใจจากอาจารย์สมชายกันก่อนดีกว่าครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่วงของ Photo Tips โดยอาจารย์สมชายครั้งนะครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ Shutter Speed ครับ Shutter Speed คืออะไรครับชื่อมันบอกอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องความเร็วแน่นอนนะครับโหมดที่จะควบคุม Shutter Speed นะครับในโหมดทั่วๆไปนะครับคือได้เอาโหมดด้านบนก็คือโหมด S นะครับกล้องบางรุ่นอาจจะเป็นโหมดทีวีนะครับแล้วก็โหมดที่ควบคุม Shutter Speed ได้อีกมุมหนึ่งคือโหมด M นะครับแต่วันนี้เราจะพูดถึงโหมด S เป็นหลักนะครับ
เพราะโหมด S เนี่ยเรามีหน้าที่ในการควบคุม shutter speed นะครับกำหนดความเร็วเสร็จแล้วรูรับแสงปล่อยให้กล้องมันจัดการแทนเราเพราะมันมีระบบวัดแสงภายในตัวอยู่แล้วเดี๋ยวมาดูครับสมมติเราเปิดปุ่ม on ไปปั๊บแล้วเราเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด S แล้วนะครับสังเกตที่หน้าจอนะครับก็จะมีสีเหลืองๆขึ้นที่เนี่ยตรงณขณะนี้ตัวเลขคือ 2,500 นี่คือค่าความเร็วของ shutter speed นั่นเองนะทีนี้เราก็มาหมุนที่นะครับนิ้วโป้งนะครับจะเห็นว่าตัวเลขของ shutter speed เปลี่ยนไปแล้วนะตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มนี้นะครับให้เราเข้าใจเสมอว่าเช่นเลข 160 แปลว่าเศษ1ส่วน160มีหน่วยเป็นวินาทีนะครับผมหมุนไปที่ 100ก็แปลว่าเศษ1ส่วน100วินาทีนะครับก็หมายความว่าถ้าเราหมุนไปเลขที่มากขึ้นความเร็ว shutter speed ก็จะยิ่งสูงขึ้นโดยลำดับเรื่อยๆนะครับเช่นกล้องตัวนี้ได้ถึง1ส่วน 8,000 วินาทีหรือต่ำสุดนะครับลงมาต่ำสุดได้ถึงผมจะหมุนไปเรื่อยๆนะครับสังเกตนะครับพอ shutter speed ที่ต่ำมากๆมันจะเริ่มมีสัญลักษณ์ฟันหนูขึ้นมาอันนี้ไม่ได้เป็นเศษส่วนแล้วครับเช่น2นะครับฟันหนูแปลว่า2วินาทีเป็นเลขจำนวนเต็มเลยนะครับเห็นไหมก็จะไล่ไปเรื่อยๆอย่างกล้องตัวนี้ได้สูงสุดถึง60วินาทีซึ่งก็คือ1นาทีนั่นเองโอ้มันสามารถเปิด shutter speed ได้นานถึง1นาทีเลยนะครับทีนี้เรามาดูว่าเอฟเฟกต์ที่การใช้ shutter speed ที่ช้ากับเร็วมีผลยังไงกับวัตถุที่เคลื่อนที่นะครับวันนี้เราลองมาถ่ายง่ายๆเลยพัดลมเพดานนะครับทีนี้เริ่มต้นผมลองหมุนไปนะครับตัวเลขไปที่1ส่วน60นะครับก็คือ60ไม่มีฟันหนูนะครับ60เห็นไหมฮะนี่คือ60นะครับ F stop กล้องมันจัดการแทนเราอยู่แล้วเปิด F11 อะไรก็แล้วแต่นะครับทีนี้ผมเล็งไปที่พัดลมนะครับแล้วผมโฟกัสที่พัดลมนะฮะโฟกัสที่พัดลมเสร็จแล้วผมก็ถ่ายรูป1รูปแล้วนะครับทีนี้ผมมาเปลี่ยน shutter speed เป็นสัก 2,000 นะครับ 2,500 ก็ได้ครับ1ส่วน 2,500 วินะฮะ1ส่วน 2,500 วินาทีนะครับเร็วขึ้นไปอีกแล้วเราก็ถ่ายมุมเดียวกันแล้วก็พัดลมเราไม่ได้เปลี่ยนค่าความเร็วเลยนะครับโอเคถ่ายโชว์นะครับทีนี้เรามาดูรูปนะครับมาเพย์ภาพดูรูปเพย์นะครับเห็นไหมครับรูปที่ใช้ shutter speed 1ส่วน 2,500 วินาทีเราสามารถฟีดใบพัดลมให้หยุดนิ่งนะครับเห็นใบพัดลมเลยนะเห็นไหมครับเห็นใบพัดลมเราไปดูรูปที่เศษ1ส่วน60วินาทีเห็นไหมครับเบลอเลยใบพัดลมเบลอเลยนะครับนั่นก็แปลว่าการใช้สปีดชัตเตอร์ที่เร็วเนี่ยจะสามารถหยุดการเคลื่อนที่หรือการเคลื่อนไหวของวัตถุได้เราใช้ในกรณีไหนครับเช่นเราต้องการถ่ายภาพกีฬาถ่ายภาพวัตถุสิ่งของรถหรืออะไรก็แล้วแต่ที่กำลังเคลื่อนที่แล้วต้องการ stop action มันทำให้มันหยุดนิ่งใช้ความเร็ว shutter speed ที่เร็วมากกว่าวัตถุที่เคลื่อนที่นั่นเองแต่เมื่อไรก็ตามถ้าเราต้องการที่จะให้วัตถุที่เคลื่อนที่ฟุ้งเบลอมันเหมือนกับดูรูปแล้วมันเหมือนมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาเช่นอะไรบ้างครับเช่นการถ่ายภาพน้ำตกนะครับน้ำตกมันเคลื่อนที่ตลอดเวลาเราต้องการให้น้ำตกมันเคลื่อนที่แล้วมีมูฟเมนต์ดูมันฟุ้งเบลอมันเคลื่อนไหวก็ใช้ shutter speed ช้าเช่น1ส่วน30 1ส่วน15 1ส่วน8 1ส่วน4ถอยมาเรื่อยนะครับแต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งก็คือว่าเราต้องตั้งอยู่บนขาตั้งกล้องเพราะแน่นอนขณะที่เรามือถือถ่ายเนี่ยมือเราไม่สามารถนิ่งได้ตลอดเวลาตราบใดที่ shutter speed มันยังกำลังทำงานอยู่เท่านี้เราก็สามารถใช้ shutter speed นะครับในการควบคุมวัตถุให้เคลื่อนที่หรือฟุ้งเบลอในภาพของเราได้ตามที่เราต้องการแล้วครับเอาละครับตอนนี้เรากลับไปที่ลาวกันเลยครับ
ตอนนี้รถตู้ของเรากำลังมุ่งหน้าขึ้นไปยังน้ำตกกวางศรีนะครับซึ่งผมเลือกเป็นที่หมายสุดท้ายที่หลวงพระบางแห่งนี้เพราะว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เราอยู่ที่หลวงพระบางกันแล้วนะครับข้างทางในการเดินทางขึ้นไปยังน้ำตกกวางศรีเนี่ยจะมีถนนที่ค่อนข้างคดเคี้ยวพอสมควรนะฮะแต่ว่าวิ่งง่ายครับสะดวกสบายมากแล้วก็มีวิวสวยๆเต็มไปหมดเลยเราจะได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับรวมไปถึงวิวทิวทัศน์ที่มองจากด้านบนลงมาเห็นเมืองหลวงพระบางทั้งเมืองเลยนะครับส่วนน้ำตกกวางศรีนี่ว่ากันว่าจะมีความคล้ายกับน้ำตกเอราวัณที่กาญจนบุรีนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะคล้ายจะเหมือนหรือจะแตกต่างกันขนาดไหนในของจริงอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ครับสบายดีซื้อตั๋วหน่อยครับเท่าไหร่ครับ 20,000 กีบนะฮะนี่ครับขอบใจหลายขอบใจหลายหลังจากนั่งรถออกจากหลวงพระบางมาประมาณ1ชั่วโมงนะครับตอนนี้ผมก็มาถึงพื้นที่อุทยานแห่งชาติกันแล้วครับพื้นที่แห่งนี้ครับอยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงกสิกรรมและป่าไม้ของประเทศลาวนะครับแล้วก็ตอนนี้มีตั๋วอยู่ในมือเรียบร้อยแล้วนี่1 คนต่อ 20,000 กีบนะครับต้องซื้อตั๋วก่อนที่จะเข้าไปในน้ำตกกวางศรีนะครับหลังจากตรงนี้เนี่ยเดินเท้าต่อไปอีกนิดหนึ่งก็จะถึงตัวน้ำตกแล้วเดี๋ยวตามผมมาเลยครับระหว่างทางที่เดินขึ้นไปยังน้ำตกกวางศรีเนี่ยอากาศเย็นสบายมากนะครับด้วยความที่ป่าแห่งนี้ต้นไม้เยอะเลยนะฮะมีทั้งต้นสักมีไม้มะค่ามีไม้พะยูงนะครับแล้วก็มีป่าไผ่ด้วยเพราะนั้นเดินทั้งวันก็ไม่มีเหนื่อยนะครับส่วนน้ำตกกวางศรีที่กำลังจะมุ่งหน้าขึ้นไปนี้เนี่ยถือว่าเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในหลวงพระบางเลยก็ว่าได้ครับขึ้นชื่อลือชามากนะฮะตัวน้ำตกเนี่ยจะมี4ชั้นแล้วก็สูงประมาณ75 เมตร75 เมตรฟังดูอาจจะไม่สูงเท่าไหร่แต่เดี๋ยวขึ้นไปดูของจริงครับว่า75 เมตรที่นี่จะยิ่งใหญ่อลังการและสวยงามขนาดไหนตามมาเลยครับใกล้ถึงแล้วก่อนจะถึงชั้นบนสุดของน้ำตกกวางศรีนะครับก็จะมีน้ำตกย่อยๆมีลำธารเล็กๆนะครับตลอดระยะเวลาที่เราเดินขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นคนเล่นน้ำเป็นระยะแบบนี้เพราะฉะนั้นใครที่จะมาเที่ยวที่น้ำตกแห่งนี้เนี่ยสามารถเตรียมเสื้อผ้ามาได้เลยหรือถ้าใครไม่มีบริเวณที่จอดรถด้านล่างนะครับเขาก็มีขายด้วยนะฮะแล้วก็มีจุดห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับให้ได้ลงเล่นน้ำแล้วก็อย่าลืมคำนึงถึงความปลอดภัยกันด้วยนะครับนี่เด็กๆเยอะเลยจริงๆผมว่าทางเดินขึ้นน้ำตกกวางศรีเนี่ยไม่ได้ไกลเลยนะครับแต่ด้วยความที่ระหว่างทางมีน้ำตกเล็กๆน้อยๆมีธรรมชาติที่สวยงามให้เราแวะถ่ายรูปอยู่เป็นระยะนะครับก็เลยอาจจะใช้เวลาเดินขึ้นไปนานนิดนึงนะฮะเพราะแวะถ่ายรูปซะเยอะว้าวแล้ว ในที่สุดตอนนี้ผมก็พาเพื่อนๆขึ้นมาพบกับน้ำตกกวางศรีแล้วนะครับใหญ่โตอลังการและสวยงามมากๆนะฮะนี่ยังไม่ใช่ยอดบนสุดนะครับสังเกตว่าบนนู้นขึ้นไปเนี่ยก็จะมีขึ้นไปอีกแต่จนถึงจุดนี้เป็นจุดชมวิวสูงสุดที่นักท่องเที่ยวอย่างเราจะเดินขึ้นมาได้แล้วนะครับไม่ใช่แค่ใหญ่โตไม่ใช่แค่น้ำไหลลงมาแรงอย่างเดียวนะครับสังเกตว่า
ละอองน้ำเนี่ยฟุ้งปลิวไปในอากาศนะครับด้วยความแรงของกระแสน้ำที่ตกลงมาปะทะก้อนหินเบื้องล่างนะฮะบริเวณนี้เนี่ยที่นักท่องเที่ยวมักจะมายืนถ่ายภาพนะครับก็จะเต็มไปด้วยความเปียกชื้นความฉ่ำความเย็นสบายนะฮะก็จะได้ฟีลลิ่งไปอีกแบบหนึ่งนะครับเขาทำสะพานเชื่อมไว้ให้เลยเพื่อให้มาโอบรับธรรมชาติตรงนี้กันอย่างจุใจกันอย่างเต็มที่ครับสวยงามและเย็นสบายมากๆครับเพื่อนๆครับด้วยความที่น้ำตกกวางสีเนี่ยเป็นน้ำตกหินปูนนะครับน้ำที่ไหลลงมาให้เราได้เห็นกันตรงนี้ก็เลยเป็นสีเขียวมรกตสวยงามมากๆเลยไม่แปลกใจเลยนะฮะที่นักท่องเที่ยวทุกคนมาแล้วต้องแบบอยากลงเล่นน้ำหรือไม่ก็อยากถ่ายรูปเก็บความประทับใจไว้นะครับผมเองเนี่ยไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนแม่ไม่อย่างนั้นจะอยากโดดลงไปในน้ำกับเขาด้วยเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับนอกจากน้ำตกกวางสีแล้วในอุทยานแห่งชาติแห่งนี้เนี่ยยังมีที่น่าสนใจอีกหนึ่งที่นะครับก็คือศูนย์อนุรักษ์พันธุ์หมีฟรีเดอะแบร์นะครับที่นี่เนี่ยเขาให้การช่วยเหลือหมีควายนะครับซึ่งถือว่าเป็นสัตว์อนุรักษ์นะฮะที่รอดปลอดภัยจากการค้าสัตว์ป่าทั่วโลกนะครับมีการลักลอบค้าโดยผิดกฎหมายพอที่นี่เขารู้ปุ๊บก็จะยื่นมือเข้าช่วยเหลือแล้วก็นำมาไว้ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์หมีที่นี่แหละครับส่วนหมีแต่ละตัวนั้นจะสุขภาพเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาคาแรคเตอร์แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับจะเหมือนที่เรียงรายอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวตามผมไปดูด้านในศูนย์อนุรักษ์กันเลยเพื่อนๆครับหมีควายตัวนี้ชื่อว่าจำปานะฮะเขามีข้อมูลเขียนไว้ให้เลยจำปาสตอรี่นะครับจำปาเนี่ยมาอยู่ที่ศูนย์แห่งนี้นะครับเมื่อประมาณ5ปีที่แล้วจากอาการน้ำในสมองนะครับแล้วก็ทำให้สมองอักเสบจนกระทั่งอาการรุนแรงถึงขั้นตาของเขาเนี่ยบอดเลยแพทย์ตัดสินใจที่จะผ่าสมองหมีครั้งแรกของโลกนะครับในที่สุดแล้วเนี่ยก็ผ่าตัดเป็นผลสำเร็จนะครับสัตวแพทย์นี่สุดยอดมากๆแล้วก็ช่วยเหลือจำปาเนี่ยมาอยู่ในบ้านหลังที่2ของศูนย์แห่งนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูจำปากันนะครับว่าอาการทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากรอดปลอดภัยจากเหตุการณ์ร้ายๆมาได้ครับหลบอยู่นี่เองครับเจ้าหมีจำปาดูท่าทางมีความสุขกับการกินมากเลยนะครับใครที่สนใจเรื่องราวการผ่าตัดสมองครั้งแรกของหมีควายตัวนี้สามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ National Geographic นะครับเพื่อนๆครับทุกวันนี้สถานการณ์หมีควายในโลกปัจจุบันค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่ามีคนกลุ่มหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นชาวจีนหรือว่าชาวเชื้อชาติไหนเนี่ยมีความเชื่อผิดๆว่าการกินดีหมีจะช่วยเพิ่มพลังให้กับร่างกายไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพลังทางเพศหรือว่าเป็นยาโป๊อื่นๆนะครับก็เลยทำให้ทุกวันนี้เนี่ยมีคนจับหมีควายจำนวนมากไปรีดดีหมีอย่างฟาร์มรีดดีหมีนะครับที่นั่นเนี่ยหมีแต่ละตัวจะได้รับความทุกข์ทรมานถูกขังอยู่ในกรงแคบๆก่อนที่จะถูกรีดดีออกมาแล้วก็เสียชีวิตนะครับที่องค์กรอนุรักษ์พันธุ์หมีนะฮะฟรีเดอะแบร์แห่งนี้เนี่ยเขาไปช่วยเหลือหมีจากฟาร์มรีดดีหมีเหล่านั้นนะครับมาได้ทั่วประเทศลาวเนี่ย34 ตัวแล้วก็ถูกนำมาไว้ที่นี่เนี่ยเป็นจำนวน23 ตัวด้วยกันนะครับทีนี้เราไปทำความรู้จักกันดีกว่าครับว่าหมีแต่ละตัวที่นี่มีบุคลิกลักษณะยังไงกันบ้างครับมาดูกันเลย
รงหมีด้านหลังผมตรงนี้เนี่ยเป็นกรงใหญ่นะครับก็จะมีเพื่อนๆหมีอยู่กันเต็มไปหมดเลยนะฮะมีทั้งแก้วมีทั้งดำมีทั้งคำมีทั้งแดงนะครับคืออยู่กันหลายตัวมากนะฮะเป็นครอบครัวอบอุ่นแล้วก็แต่ละตัวนี่ดูสุขภาพดีทั้งนั้นเลยนะครับมีออกมานอนเล่นพึ่งแดดมีเดินเล่นไปมาแล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากรู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนหรือมีบุคลิกลักษณะยังไงเขาก็มีนี่ข้อมูลติดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถเดินอ่านได้เลยครับมีทั้งภาษาลาวและภาษาอังกฤษด้วยคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นดำนะฮะดูจากลักษณะรูปตัว V ตรงนี้แล้วก็หน้าเขาจะเป็นแป้นเนี่ยใช่แน่เลยดำนี่ตัวนี้หน้าไม่เหมือนแล้วคำน่าจะเป็นตัวบนนู้นดูจากลักษณะหูแดงนี่ดูไม่ออกเพราะ close หน้าใกล้มากครับเลยไม่เห็นลักษณะตัวอื่นน้อยใจจะอยู่ข้างในนะฮะทุกวันนี้สถานการณ์หมีควายในโลกใบนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับตอนนี้เราหลงเหลือหมีอยู่ไม่ถึง 25,000 ตัวทั่วโลกแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้ยังคงไม่สายเกินไปครับที่เราจะช่วยกันคนละไม้คนละมือผมเองเพื่อนๆทางบ้านเองคงไม่สามารถไปช่วยเหลือหมีโดยตรงเหมือนอย่างเจ้าหน้าที่ที่เขาไปช่วยมาจากฟาร์มรีดดีหมีได้นะฮะแต่ว่าเราก็สามารถช่วยได้ด้วยการไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนการกินดีหมีและช่วยเหลืออีกทางหนึ่งง่ายๆก็คือถ้ามาที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์หมีฟรีเดแบร์แห่งนี้แล้วเนี่ยเราก็ช่วยกันซื้อของติดไม้ติดมือนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเขาก็จะนำมาช่วยพัฒนาศูนย์แห่งนี้หมีที่นี่ก็จะได้กินดีอยู่ดีมีสุขภาพดีกันทุกตัวครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรขายบ้างนี่มีเป็นตุ๊กตาหมีควายตัวเล็กๆนี่น่ารักไม่แพ้คุมะมงนะแล้วก็มีเสื้อยืดนะครับราคาก็มีเขียนไว้บอกเป็นทั้งเงินกีบเงิน US ดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็เงินบาทด้วยเสื้อก็ราคาไม่แพงเลยตัวละ240 บาทเท่านั้นเองนะฮะส่วนตุ๊กตาตัวเล็กนี่อยู่ที่120 บาทนะครับตัวเล็กก็อยู่ที่120 บาทนะครับเสื้อยืดตัวละ240หรือจะเป็นกระติกน้ำใบนี้ใส่น้ำร้อนน้ำเย็นได้เป็นที่ระลึกได้360 บาทนะครับและแล้วก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องบอกลาเมืองหลวงพระบางอดีตราชธานีของประเทศลาวกันแล้วล่ะครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงสนามบินหลวงพระบางอีก1 ครั้งนะครับแต่ว่ายังไม่ยอมกลับเมืองไทยง่ายๆครับเพราะตอนนี้เป้าหมายต่อไปของสะพายกล้องท่องลาว LTL Lao in the Lanes อยู่ที่เมืองหลวงของลาวนั่นก็คือเวียงจันทร์นั่นเองนะครับโดยสายการบินภายในประเทศลาวครับลาวสกายเวย์ไม่ต้องเดินทางโดยรถ 4-5-6 ชั่วโมงให้เหนื่อยนะฮะชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้วนะครับสำหรับหลวงพระบางไปยังเวียงจันทร์ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเช็คอินก่อนนะครับ
สำหรับภาพประทับใจในวันนี้เลือกไม่ถูกจริงๆครับน้ำตกก็สวยงามมากๆแต่การช่วยเหลือสัตว์จากการลักลอบค้าสัตว์ป่าก็เป็นอีกหนึ่งความสวยงามที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอพิเศษหน่อยครับขอมีภาพประทับใจ2ภาพด้วยกันนั่นก็คือภาพน้ำตกกวางสีแห่งนี้และภาพของเจ้าหมีควายภาพนี้ครับขอขอบคุณสายการบินลาวสกายเวย์สายการบินลาวแอร์ไลน์โฟโต้ฮัทกรุ๊ปและบริษัทนิคอนเซลประเทศไทยจำกัดแล้วพบกันที่นครเวียงจันทร์นะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันที่เวียงจันทร์